พื่อนเมาแล้วก็สูบสระปลาเอาไปขายเนาะขายต่อ1,200ไม่รู้จะได้ปลาเยอะหรือเปล่ายังสูบไม่แห้งเลยตอนนี้กำลังสูบอยู่ตอนนี้กำลังลงโอ้มีวัวเดินมาอีก มีวัวเดินมาให้ดูอีกวัวเจ้าของหรือเปล่าว่าจะให้ดูเครื่องสูบน้ำได้เห็นวัวด้วยวันนี้ได้เห็นทั้ง2อย่างเลยในคลิปเดียวเหมาสระเพื่อน1,200เนาะเอาสระ1,200 บาทจับปลาเอาไปขายเพื่อนอาชีพเสริมเนาะทุกปีสระก็ประมาณ6 เมตรคูณ6 เมตรไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ก็สระเล็กยังไม่แห้งเนาะเดี๋ยวอยู่ประมาณ2-3-4 ชั่วโมงแห้งว่าเพิ่งมาสูบเนาะเพิ่งสูบเมื่อกี้เนาะเพิ่งเดินทางมาถึงลงจับปลาแล้วเพื่อนตอนนี้แดดไม่ออกเนาะรอให้แดดออกแดดก็ไม่ออกก็เลยต้องลงเลยน้ำแห้งแล้วไม่ได้แต่ไม้ตัวใหญ่มากเป็นปลาช่อนเนาะแยกออกมาปลาก็มีบ้างตัวไม่ใหญ่ล้างปลาเนาะ
Tết, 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 tết,